ผู้ชมจะพาไปดูแนวคิดของอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยดร.วิชิตแย้มบุญเรืองค่ะเขาสมัยที่เป็นนักกีฬาได้มีโอกาสเข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่ 9 อยู่หลายครั้งนะคะวันนี้โอกาสพิเศษจะมาถ่ายทอดความทรงจำที่มีต่อพระองค์ท่านติดตามพร้อมกันกับทีมกีฬาค่ะในเส้นทางของการเป็นนักฟุตบอลคือการสร้างโอกาสที่ทำให้ดร.วิชิตแย้มบุญเรืองได้มีโอกาสเข้าเฝ้าต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อรับมอบของพระราชทานพระบรมราโชวาทรวมทั้งการแข่งขันฟุตบอลโดยมีในหลวงรัชกาลที่ 9 ทอดพระเนตรการแข่งขันและความทรงจำของดร.วิชิตแย้มบุญเรืองยังรวมไปถึงการได้เห็นในหลวงรัชกาลที่ 9 มีความห่วงใยต่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์เป็นสิ่งที่ยากจะได้เห็นกับกษัตริย์ของประเทศอื่นๆท่านเสด็จไปที่นู่นที่นี่ท่านคนที่จะสามารถทำอย่างนี้ได้เนี่ยผมว่าจะต้องเป็นคนซึ่งมีความใส่ใจในความเป็นอยู่ของประสงค์นิกรหรือประชาชนที่ท่านปกครองอยู่ไม่งั้นท่านอาจจะไม่ต้องมาก็ได้ถ้าพูดจริงๆนะแต่ว่าท่านให้ความสนใจสมัยก่อนท่านก็ไปแจกปริญญาให้ทุกมหาลัยอันนี้เป็นแสดงถึงความรักที่มีต่อประชาชนอย่างบางครั้งเนี่ยผมเห็นว่าท่านเสด็จไปในที่เราเรียกว่ารุกกันดารอะไรเนี่ยนะครับเข้าไปเจอประชาชนท่านก็ให้ความเป็นกันเองไปขอน้ำดื่มมั่งไปให้จับมือไปรับดอกไม้จากคนซึ่งมันเป็นความประทับใจที่ว่าธรรมดาคนถ้าเป็นคนอื่นอาจจะไม่สนใจนะก็โอเคถือว่าไปได้ทำหน้าที่แต่ว่ามันแสดงถึงความที่มีน้ำใจภายในซึ่งผมถือว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับจะเรียกว่ามีทศพิธราชธรรมอย่างที่ท่านถืออยู่มันเหนือกว่าพระราชาหลายองค์ที่เราเคยมีสัมผัสเพราะนั้นก็ถือว่ามันต้องมีท่านต้องมีจิตใจซึ่งมีความรักและเอ็นดูต่อพวกเราดร.วิชิตบอกด้วยว่าการได้เกิดในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ 9 คือการได้เกิดมาไม่เสียชาติเกิดและอยากให้ทุกคนน้อมนำในสิ่งที่ท่านทำไว้นำเป็นหลักการในการดำเนินชีวิตเกิดมาไม่เสียชาติเกิดแล้วแค่นี้เราก็ถือว่านะฮะเราได้เกิดมาในประเทศนี้ในรัชกาลก็คิดดูดิท่านครองราชย์มา70 ปีก็น้อยกว่าอายุผมไม่กี่ปีเท่านั้นเองแสดงว่าผมเกิดมาเนี่ยก็อยู่กับท่านมาตลอดมันก็เหมือนกับเราสูญเสียนะแน่นอนเราสูญเสียแต่ว่าสิ่งที่น่าจะเก็บไว้คือสิ่งที่ท่านทำเป็นตัวอย่างแล้วก็คำสอนต่างๆที่ท่านให้ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะไม่มีเรื่องอะไรที่เสียหายก็อยากจะฝากว่าถ้าทุกคนรับแล้วทำนะด้วยความจริงใจเนี่ยรับรองเจริญก้าวหน้าแน่นอนทั้งจิตใจทั้งการงานทั้งความสุขทั้งหลายมันจะนำมาดร.วิชิตแย้มบุญเรืองปัจจุบันอายุ76 ปีอดีตนักฟุตบอลและโค้ชฟุตบอลทีมชาติไทยเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ13 ปีเมื่อครั้งเรียนที่โรงเรียนสวนกุหลาบกระทั่งไปศึกษาต่อที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เป็นนักฟุตบอลของสถาบันในนามสโมสรเล่นให้กับทีมธนาคารกรุงเทพส่วนการติดทีมชาติไทยเริ่มตั้งแต่อายุ16 ปีในชุดเยาวชนชิงแชมป์เอเชียปี 2500 ในปี 2502 จึงเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่ในศึกฟุตบอลกีฬาแหลมทองครั้งที่ 1และเล่นให้กับทีมชาติไทยจนถึงปี 2514 จนแขวนสตั๊ดโดยมีสถิติการติดทีมชาติไม่ต่ำกว่า100 นัดด้านบทบาทในฐานะโค้ชทีมชาติไทยปี 2519 เป็นโค้ชทีมชาติไทยชุด Kings Cup ครั้งที่ 9 ส่วนการทำงานเคยมีตำแหน่งเป็นรองผู้ว่าการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยจากนั้นก็ไปทำงานร่วมกับบริษัทเอกชนหลายแห่งในฐานะผู้บริหารองค์กรหมดเวลาของเก็บตกจากเนชั่นภาครางวัลวันนี้แล้วนะครับเรา2 คนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะ